สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันแมวคลิปนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบแอมป์จิ๋วทั้ง3ตัวให้ได้ดูกันนะครับซึ่งแอมป์จิ๋วทั้ง3ตัวก็จะมีกำลังขับสูงสุดอยู่ที่800วัตต์ครับเป็นแอมป์จิ๋วแบบ 2.1 Channel เหมือนกันทั้งหมดเลยนะเหตุผลที่ผมนำแอมป์จิ๋วทั้ง3ตัวนี้มาเปรียบเทียบนะครับเนื่องจากว่าเขามีลูกเล่นฟังก์ชันการใช้งานที่เหมือนกันครับอย่างแรกก็จะเป็นการใช้ IC ขยายครับเขาจะใช้ IC ขยายเบอร์เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับผมเหมือนกันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยอย่างที่2ก็จะเป็นบลูทูธครับเขาจะใช้บลูทูธของทาง Qualcomm ครับในรหัส QCC 3034เหมือนกันทั้งหมดเช่นกันนะครับอย่างที่3ก็จะเป็นฟังก์ชันการถอดเปลี่ยนล็อกแอมป์นะครับผมเขามีให้ทั้ง3ตัวเลยอันนี้คือไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะครับโอเคครับเรามาดูแอมป์จิ๋วตัวแรกกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากฝั่งซ้ายไปขวานะตัวแรกก็จะเป็นบอร์ดฟ้าซิงค์ทองนะครับซึ่งยี่ห้อของเขาเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะเพราะว่าเขายังไม่ได้ตีแบรนด์มาขายนะครับแต่ว่าเห็นหน้าตาบ้านๆแบบนี้แนวเสียงไม่ธรรมดานะครับถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนตัวคลิปรีวิวเต็มคลิปนี้ได้ครับส่วนตัวตรงกลางนะครับจะเป็นของทางแบรนด์ไทยนะครับผมแบรนด์ JPS ครับในชื่อรุ่น J801 ซึ่งตัวนี้ก็มีความน่าสนใจเช่นกันนะครับผมก็มีฟังก์ชันให้แบบว่าจัดหนักจัดเต็มนะถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนตัวคลิปรีวิวคลิปนี้ได้นะครับส่วนตัวล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็นของทางแบรนด์ดังครับ Wuxi Audio ในชื่อรุ่นว่า ZK-APTX2 ครับซึ่งไอตัว APTX2 ก็จัดเต็มไปด้วยฟังก์ชันที่มากมายล้นกว่าเพื่อนเลยนะครับผมถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนของตัวคลิปรีวิวเต็มคลิปนี้ได้นะครับในส่วนของเรื่องราคาขายแอมป์จิ๋วทั้ง3ตัวก็จะมีราคาที่แตกต่างกันนะครับเริ่มต้นที่ตัวถูกสุดก็จะเป็นตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองตัวนี้ครับมีราคาขายอยู่ประมาณสัก 1,350 บาทครับส่วนตัวที่แพงขึ้นมานะครับผมจะเป็นตัว JPS J801 ครับตัวนี้ก็จะมีราคาขายอยู่ประมาณสัก 1,650 บาทส่วนตัวที่แพงที่สุดนะครับก็จะเป็นตัว ZK-APTX2 ตัวนี้ครับก็จะมีราคาขายอยู่ประมาณสัก 2,200 บาทนะครับผมก็จะมีราคาที่ค่อนข้างแตกต่างกันเยอะอยู่นะเริ่มต้นแค่ 1,350 บาทนะครับขึ้นมาก็จะเป็น 1,650 บาทส่วนสูงสุดก็จะเป็น 2,200 บาทนะครับผมก็ถือว่าตัวต่ำสุดกับตัวมากสุดนะครับต่างกันเกือบ1,000เลยนะเดี๋ยวผมจะเทสในคลิปนี้ให้ดูนะครับผมว่าราคาที่แตกต่างกันขนาดนี้แต่ว่าคุณภาพแล้วก็ฟังก์ชันมันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับในส่วนของคลิปนี้ผมก็จะเทียบอยู่4เรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นพื้นฐานการใช้งานเรื่องที่2ก็จะเป็นอุปกรณ์คอมโพเนนต์นะครับเรื่องที่3ก็จะเป็นลูกเล่นพิเศษที่เขาให้มาครับเรื่องที่4ก็จะเป็นเรื่องคุณภาพเสียงครับเดี๋ยวผมจะเอาไปต่อลำโพงแล้วก็จะเทสเสียงให้ดูนะครับผมก็จะพูดอยู่4เรื่องหลักๆในคลิปนี้แหละครับโอเคครับเรามาพูดถึงเรื่องแรกกันเลยนะครับเรื่องพื้นฐานการใช้งานโดยพื้นฐานการใช้งานตัวแรกที่ผมจะพูดถึงก็จะเป็นเรื่องกำลังขับครับแอมป์จิ๋วทั้ง3ตัวเขาจะให้ IC ขยายเบอร์เดียวกันนะครับนั่นก็คือเบอร์ TPA 3223ครับซึ่งแต่ละตัวก็จะให้มาอยู่2 IC นะซึ่ง IC แต่ละตัวก็จะแยกหน้าที่การทำงานนะครับตัวขวาจะขับในส่วนตัว RL ตัวซ้ายเขาก็จะขับในส่วนตัวซับวูฟเฟอร์นะตัว RL นะครับเขาจะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่ข้างละ200วัตต์นะครับผมที่4โอห์มนะส่วนตัวซับวูฟเฟอร์นะครับเขาก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่425วัตต์ที่โหลด2โอห์มนะครับผมก็จะรวมกันเป็น825วัตต์ครับแอมป์จิ๋วทั้ง3ตัวไม่ได้มีอะไรแตกต่างอะไรกันเลยนะครับผมเรื่องกำลังขับเนี่ยเท่ากันเด๊ะๆครับคุณซื้อไปคุณไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าตัวถูกสุดมันจะแรงน้อยกว่าตัวแพงสุดนะครับผมราคามันต่างกันก็จริงนะครับแต่ว่ามันใช้ IC ตัวเดียวกันครับกำลังไฟเหมือนกันเนี่ยกำลังขับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องกำลังขับก็ถือว่าเสมอกันครับถัดมาก็จะเป็นเรื่อง form factor หรือว่าขนาดตัวบอร์ดนะครับซึ่งขนาดตัวบอร์ดก็อย่างที่ตาเห็นเลยครับว่าตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองจะเล็กกว่าเพื่อนกลางๆหน่อยก็จะเป็นตัว JPS นะครับผมแล้วก็ใหญ่สุดก็จะเป็นตัว APTX2 นะซึ่งระยะปุ่มก็ไม่เท่ากันนะครับผมระยะปุ่มแตกต่างกันทั้ง3ตัวด้วยนะแต่ว่าคุณไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าแอมป์จิ๋วทั้ง3ตัวมีทั้งรุ่นตัวย้ายปุ่มมาจากโรงงานแล้วก็ไม่ได้ย้ายปุ่มมาจากโรงงานนะครับอันนี้คุณก็เลือกซื้อเอาตามสะดวกเลยนะถ้าคุณจะซื้อไปลงตู้ก็ซื้อตัวรุ่นที่เขาย้ายปุ่มมาจากโรงงานนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องการอินพุตสัญญาณนะครับซึ่งแอมป์จิ๋วทั้ง3ตัวก็จะรองรับอยู่2ช่องทางเหมือนกันทั้งหมดเลยนะช่องทางแรกก็จะเป็นตัวบลูทูธ QCC 3034นะครับผมมีเหมือนกันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยเป็นบลูทูธเวอร์ชัน 5.0 รองรับตัวโคเด็ก APTX ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับผมแล้วก็จะมีตัวชิป DAC
PCM 5102A เหมือนกันทั้งหมดนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยแต่ว่าจะแตกต่างกันอยู่ที่ไอตัวเสาอากาศบลูทูธนะครับไอตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองแล้วก็ตัว JPS เขาจะไม่มีไอตัวเสาอากาศบลูทูธติดแผ่น PCB มาให้นะคุณต้องไปต่อเสาอากาศแยกเอาเองนะครับส่วนตัว aptX 2เขาจะมีเสาอากาศติดไอตัวแผ่น PCB มาให้นะครับแต่ว่าเขาจะเป็นเสาอากาศเล็กๆครับถ้าคุณเอาไปลงตู้ผมก็แนะนำติดเสาอากาศแยกครับแต่ว่าเอาแบบว่าใช้งานง่ายเลยก็จะเป็นตัวaptX 2นะครับแล้วก็ตัว aptX 2เขาจะมีตัวจุดบัตรคีย์ตัวปุ่ม Play Pause แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนเพลงมาให้นะครับส่วน2ตัวนี้เขาจะไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับผมแล้วก็ช่องทางที่2ก็จะเป็นตัว AUX 3.5 มิลครับที่เป็นการอินพุตสัญญาณแอมป์จิ๋วทั้ง3ตัวก็มีมาให้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ยอยู่ด้านหลังเหมือนกันทั้งหมดเลยก็คือว่าการอินพุตสัญญาณมีอยู่2ช่องทางเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าลูกเล่น aptX 2เขาจะมีให้เยอะกว่าเพื่อนครับเขาจะมีเสาอากาศบลูทูธติดเครื่องแล้วก็เขาจะมีไอตัวจุดบัตรคีย์ไอตัวปุ่ม Play Pause ปุ่มเปลี่ยนเพลงมาให้นะครับผมก็ถือว่ารองรับ2ช่องทางเท่ากันแต่ว่าไอตัว aptX 2มีลูกเล่นให้เพิ่มนิดนึงนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องการอินพุตสัญญาณถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวฟอนต์พาเนลนะครับฟอนต์พาเนลก็จะเป็นจุดที่ปุ่มวอลลุ่ม VR เขาอยู่กันครับโดยแอมป์จิ๋วทั้ง3ตัวก็ให้มา5ปุ่มเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานที่เหมือนกันนะโดยปุ่มซ้ายสุดนะครับผมของทุกตัวเลยก็จะเป็นปุ่ม Frequency Q ของ Subwoofer แล้วก็ปุ่มถัดมานะครับผมปุ่มที่2ก็จะเป็นวอลลุ่มของ Subwoofer ส่วนปุ่มตรงกลางนะครับจะเป็นปุ่มปรับเสียงแหลมของ RL ส่วนปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับเสียงเบสของตัว L ส่วนปุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวเมนวอลลุ่มนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวเปิดปิดเครื่องภายในตัวนะครับซึ่งแอมป์จิ๋วทั้ง3ตัวก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับผมการใช้งานเหมือนกันทั้งหมดครับโอเคครับมาดูในส่วนของตัว Back I/O Panel กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาให้ดูนะโดยซ้ายสุดของ2ตัวนี้นะครับจะเป็น AUX 3.5 มิลแต่ว่าตัว aptX 2เขาจะเป็นเสาอากาศบลูทูธแล้วก็ตัว AUX 3.5 มิลนะครับแล้วก็ถัดมาเขาจะเป็นตัวช่อง3พินครับเขาจะอยู่ด้านล่างนะซึ่งไอตัว aptX 2เขาจะให้มาเยอะกว่าเพื่อนนะครับผมเขาจะให้มาทั้งเสาอากาศบลูทูธแล้วก็จุดเชื่อมต่อตัว3พินไปยังตัวเพจด้านหน้านะครับแต่ว่า2ตัวเนี้ยเขาก็ไม่ได้ให้เสาอากาศบลูทูธมาให้นะคุณต้องไปต่อตัวเสาอะทีน่าเอาเองนะครับแล้วก็ตัว3พินคุณก็ต้องไปจ้ำไอตัว AUX 3.5 มิลตรงนี้เอาเองนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวเทอร์มินอลต่อชุดลำโพงนะครับผมโดยตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองแล้วก็ตัว JPS เขาจะเป็นเทอร์มินอลแบบนี้นะแล้วก็เทอร์มินอลของเขาจะมีอยู่แค่3คู่นะครับซึ่ง3คู่จะเอาไว้ต่อแค่ตัวลำโพงนะส่วนตัว aptX 2นะครับเขาจะให้มาอยู่4คู่นะครับ3คู่เอาไว้ต่อลำโพงแล้วก็อีก1คู่เอาไว้ต่อไฟเลี้ยงนะครับซึ่งก็ถือว่าดีคนละแบบนะครับการใช้งานจริงเนี่ยผมมองว่าไอ้2ตัวเนี้ยใช้งานเชื่อมต่อตัวสายไฟสายลำโพงง่ายครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเชื่อมต่อสายลำโพงยากนิดนึงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวค่าความต้านทานที่เขารองรับนะแอมป์จิ๋วทั้ง3ตัวนะครับตัว L เขาจะรองรับที่3โอห์มขึ้นไปนะครับผม 3-4 โอห์มขึ้นไปนะแต่ว่าถ้าคุณจะเอากำลังขับสูงสุดนะครับผมคุณต้องใช้งานที่4โอห์มนะครับเพราะว่าถ้า RL 3โอห์มมันจะตัดประมาณสัก160-180 วัตต์นะครับผมเพราะว่ามันจะร้อนแล้วมันจะตัดก่อนนะครับส่วนตัวซับวูฟเฟอร์นะครับแอมป์จิ๋วทั้ง3ตัวเนี่ยสามารถลงได้ต่ำสุดถึง2โอห์มเลยนะครับผมแล้วก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่425 วัตต์ด้วยนะแล้วก็ในส่วนของตัวช่องไฟเลี้ยงของ aptX 2นะครับเขาจะมีให้2จุดนะนี่ตรงนี้เอาไว้ต่อตัวสายไฟนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวชุดต่อไฟเลี้ยงนะครับผมที่เป็นตัวแจ็ค DC แอมป์จิ๋วทั้ง3ตัวก็ให้แบบ 5.5 คูณ 2.5 มาเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นแบตโกเพดเหมือนกันทั้งหมดเลยเวลาคุณเอาไปใช้งานก็เชื่อมต่อเข้าช่อง DC ตรงนี้ก็เหลือเฟือนะครับเพราะว่าไอช่อง DC แบบนี้เขี้ยวข้างในมันใหญ่มากครับเวลาคุณใช้ไปนานๆมันไม่มีความร้อนสะสมเหมือนในพวกแจ็ค DC ที่มันเป็นตัวพลาสติกนะครับผมคุณจะใช้งานในตัวช่องตรงนี้ก็ได้หรือว่าช่องตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าจิ๋ว2ตัวเนี้ยคุณต้องใช้งานช่องตรงนี้ตรงเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไดโอดนะครับแอมป์จิ๋ว2ตัวเนี้ยเขาจะมีไดโอดมาให้นะครับผมกันต่อขั้วผิด
แต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะไม่มีไดโอดมาให้นะอันนี้คุณต้องระวังดีๆนะครับในส่วนของตัว Back I/O Panel ก็มีประมาณนี้แหละโอเคครับเมื่อกี้ผมก็พูดเรื่องพื้นฐานการใช้งานไปให้ฟังทั้งหมดแล้วเนาะจะเห็นได้ว่า2ตัวนี้นะครับเขาจะมีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกันนะครับส่วนตัวเนี้ยเขาจะมีเหมือน2ตัวนี้แหละครับแต่ว่าจะมีเยอะกว่านิดนึงนะครับผมก็ถือว่าตามราคาครับเพราะว่าตัว ZK aptX 2 มันแพงกว่าเพื่อนนะครับผมถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวเรื่องที่2กันเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องอุปกรณ์คอมโพเนนต์นะครับโดยคอมโพเนนต์ตัวแรกที่ผมจะให้ดูก็จะเป็นในส่วนของตัวคาปาคัมปิ้งสัญญาณนะครับซึ่งคาปาคัมปิ้งสัญญาณทั้ง3ตัวก็จะให้มาเป็น Audio Gate นะเริ่มต้นที่ตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองกันก่อนนะครับซึ่งบอร์ดฟ้าซิงค์ทองเขาจะให้ตัวคาปาของทางเอลน่ามาอยู่6ตัวนะครับ2ตัวของตัวฝั่งซับอีก2ตัวของตัว RL นะครับซึ่งของทางเอลน่าก็จะเป็นของทางยี่ห้อญี่ปุ่นนะครับผมแต่ว่าเกรดจะเป็นรองนิชิคอนอยู่นิดนึงนะครับส่วนตัว JPS นะครับเขาจะให้มาอยู่6ตัวเช่นเดียวกันครับ4ตัวจะเป็นของนิชิคอนอีก2ตัวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นของยี่ห้ออะไรแต่ว่าน่าจะไม่ใช่ของวีมานะครับเพราะว่าหายี่ห้อไม่เจอเลยน่าจะเป็นของจีนทั่วไปครับส่วนตัว aptX 2 นะครับเขาให้มาเยอะมากครับคาปาที่เป็น Audio Gate เนี่ยแต่ว่าเขาจะให้ของทางเอลลัมมานะครับซึ่งเอลลัมก็จะเป็นยี่ห้อของทางไต้หวันนะครับผมซึ่งของทางไต้หวันก็อาจจะเป็นรองตัวเกรดนิชิคอนของทางญี่ปุ่นอยู่นิดนึงนะครับผมอาจจะเท่าประมาณสักเอลน่ามั้งถ้าผมแบบว่าเทียบไม่ผิดนะครับผมซึ่งผมมองว่า M จิ๋วทั้ง3ตัวก็ให้คาปาที่ไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่า2ตัวนี้จะให้ของญี่ปุ่นมาแต่ว่าเขาก็ให้มาแค่ประมาณ6ตัว 4-6 ตัวนะครับส่วนตัวนี้ให้มาเยอะก็จริงนะครับผมแต่ว่าอาจจะเป็นเกรดที่ไม่ได้สูงมากนะครับก็เป็นของไต้หวันเนาะก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันนะครับผมมองว่าพอๆกันแหละครับเพราะว่าบางทีให้มาเยอะแต่ว่าถ้าให้ของไม่ดีมามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับผมแต่ว่าบางตัวเขาให้น้อยมาแต่ว่าบางทีเขาให้เป็นของดีมากแล้วก็ให้ค่าที่มันแมทชิ่งกับตัวค่าวงจรดีๆมาเสียงมันก็ดีได้นะครับอันนี้ก็ต้องไปฟังกันอีกทีนะครับผมว่าทั้ง3ตัวเนี่ยให้น้ำเสียงที่แตกต่างกันอย่างไรแต่ผมบอกได้ตรงๆครับว่าคาแรคเตอร์ของเสียงทั้ง3ตัวเนี่ยแตกต่างกันแน่นอนครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวคาปาสำรองไฟครับเดี๋ยวผมจะไล่จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาให้ดูกันแล้วกันครับโดยตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองเขาก็จะให้ของนิชิคอนมานะครับขนาดก็อยู่ที่ 1,200 ไมโครฟาราดนะส่วนตัว JPS นะครับเขาก็จะให้ของนิชิคอนเช่นเดียวกันนะครับค่าก็จะอยู่ที่ตัวละ 2,200 ครับ2ตัวก็ 4,400 เนาะส่วนตัว aptX 2 นะครับเขาจะให้ยี่ห้อทั่วไปมานะครับผมไม่ใช่ยี่ห้อดีเหมือน2ตัวนี้ครับแต่ว่าเขาจะให้มาเยอะนะเขาจะให้มาอยู่ที่ตัวละพันนะครับ6ตัวก็ 6,000 นะก็ถือว่าต่างกันเยอะอยู่นะไอเนี้ย 1,200 ไอเนี้ยน่ะ 4,400 ไอเนี้ยน่ะ 6,000 นะครับผมคุณก็ลองดูกันแล้วกันนะครับซึ่งมันอัปเกรดที่หลังได้ครับคุณไม่ต้องซีเรียสแต่ผมก็บอกได้ตามตรงนะครับว่าคาปาจะมากหรือน้อยแต่ว่าถ้าไอตัวแหล่งจ่ายไฟของคุณดีนะครับไอพวกคาปาให้มาน้อยให้มามากเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่างอะไรเยอะหรอกครับเพราะว่าแหล่งจ่ายไฟคุณจ่ายให้ตัวแอมจิ๋วของคุณพ่อมันก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งคาปาที่เยอะหรือว่าพึ่งคาปาที่มากนะครับผมก็ถือว่าตัวaptX 2 ให้มาเยอะก็แล้วกันนะครับส่วนตัวเนี้ยให้ของดีครับให้มาทั้ง2ตัวด้วยส่วนตัวเนี้ยให้ของดีแต่ว่าให้มาน้อยนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวฮีทซิงค์ระบายความร้อนครับตัวที่เล็กที่สุดนะครับก็จะเป็นตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองขนาดกลางๆก็จะเป็นตัว JPS แล้วก็ขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวพัดลมก็จะเป็นตัว aptX 2 ครับซึ่งที่เราเห็นนะตอนนี้เราก็รู้ได้เลยนะครับผมว่าตัวไหนมันร้อนกว่าเพื่อนนะซึ่งตัวที่ร้อนกว่าเพื่อนก็ไม่ต้องสืบนะครับผมว่าเป็นตัวนี้นะครับส่วนตัวที่ร้อนกลางๆก็จะเป็นตัว GPS ส่วนตัวที่ร้อนน้อยที่สุดนะครับก็จะเป็นตัว aptX 2 ครับซึ่งการใช้งานจริงตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองแล้วก็ตัว GPS ผมแนะนำให้หาตัวพัดลมมาแปะนะครับผมมันจะช่วยระบายความร้อนได้เยอะมากส่วนตัว aptX 2 คุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับใช้งานเดิมๆมันก็เหลือเฟือแล้วครับซึ่งความร้อนเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าตัว aptX 2 ชนะขาด2ตัวนี้ครับซึ่ง2ตัวนี้ถ้าคุณเอาไปใช้งานในห้องแอร์เปิดแอร์ตลอดมันไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ว่าเอาไปลงตู้หรือว่าเอาไปใช้งานกลางแจ้งผมแนะนำว่าให้หาพัดลมมาติดเท่านั้นนะครับผมมันถึงจะอุณหภูมิอยู่นะไม่งั้นมันจะเกิดอาการตัดได้นะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวขดลวดกรองความถี่นะครับซึ่งคู่ RL นะครับตรงนี้นะนี่
แอมจิ๋วทั้ง3ตัวก็มีมาให้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับส่วนตัวคู่ซับครับอันนี้มีความแตกต่างกันแน่นอนครับโดยตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองแล้วก็ตัว GPS เขาจะให้แบบว่าขดใหญ่มานะส่วนตัว APTX 2เขาจะให้แบบขดลวดตัวเล็กมานะครับผมมันจะเหมือนกับตัว RL เลยอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับว่าตัว APTX 2เนี่ยเขาให้มาเล็กนิดนึงครับแต่ว่าการใช้งานจริงมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าถ้ามาเทียบเรื่องความร้อนจริงๆนะครับมันจะเย็นสู้2ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมส่วนตัวคาปาที่อยู่ตรงภาคกรองความถี่นะครับไอตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองแล้วก็ตัว GPS มันก็จะได้ตัวเล็กๆมานะครับเนี่ยตัวสีฟ้าๆเล็กๆส่วนตัว APTX 2มันก็จะได้ตัวใหญ่มานะครับผมก็ถือว่าตัวใหญ่ชนะไปนะครับก็ถือว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับผมในส่วนของตัวภาคกรองความถี่ครับโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องอุปกรณ์คอมมานแนนต์ก็จะเห็นได้ว่าแม้ว่าตัว APTX 2เขาจะแพงกว่าเพื่อนนะครับแต่ว่าเขาก็ยังแพ้เรื่องคุณภาพของไอตัวอุปกรณ์บางอย่างให้กับ2ตัวนี้นะครับผมแต่ว่าไอตัวของแพงอย่างตัว APTX 2เขาก็เอาจำนวนเข้าสู้นะครับอย่างเช่นจำนวนตัวคาปาคัมปิ้งสัญญาณหรือว่าจำนวนตัวคาปาสำรองไฟนะครับผมมันก็เอามาสู้ไอ2ตัวนี้ได้นะครับเพราะว่า2ตัวเนี้ยมันให้มาไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าเขาจะให้ของคุณภาพมามากกว่านะครับผมก็ถือว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะบางเรื่องนะครับอันนี้คุณต้องลองดูนะครับผมว่าคุณชอบแบบไหนก็แล้วกันเนาะโอเคครับมาดูเรื่องที่3เรื่องลูกเล่นพิเศษที่เขาให้มานะครับโดยลูกเล่นตัวแรกก็จะเป็นช่องต่อตัวอุปกรณ์เสริมอย่างพวกปีไม้ปีโทนหรือว่าตัวรับสัญญาณบลูทูธแยกครับโดยแอมจิ๋วที่ให้มาก็จะมีอยู่แค่2ตัวนะครับโดยจะเป็นตัว JPS J801 แล้วก็ตัว APTX 2นะเขาจะให้มาอยู่ตรงนี้นะครับผมส่วนตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองเขาไม่มีมาให้นะครับคุณต้องไปจัมสัญญาณผ่านตัวคาปาที่เป็นคาปาสัญญาณ RL กาวเอาเองนะครับผมส่วนตัวอุปกรณ์เสริมต่อมานะครับก็จะเป็นช่องซับเอานะครับโดยแอมจิ๋วที่มีช่องซับเอาก็จะมีแค่ตัว APTX 2ตัวนี้นะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะส่วนตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองแล้วก็ตัว JPS J801 เขาก็จะไม่มีมาให้นะครับแต่ว่าคุณก็สามารถไปจัมสัญญาณเอาเองได้นะครับโดยสัญญาณก็จะอยู่ตรงคาปา2ตัวนี้นะก็ถือว่าลูกเล่นพิเศษนะครับผมอย่างช่องต่ออุปกรณ์เสริมเนี่ยผมมองว่าตัว APTX 2ให้มาแบบว่าเพียบพร้อมมากที่สุดนะครับส่วน2ตัวเนี้ยคุณต้องไปหาจุดจัมสัญญาณเอาเองนะครับผมถึงแม้ว่าเขาไม่ให้มาแต่ก็สามารถหาจุดจัมเอาได้นะครับซึ่งผมก็ให้ตัว APTX 2ชนะไปนะครับผมในส่วนของตัวช่องต่ออุปกรณ์เสริมนะลูกเล่นถัดมาก็จะเป็นลูกเล่นการถอดเปลี่ยนออฟแอมนะครับโดยแอมจิ๋วทั้ง3ตัวสามารถถอดเปลี่ยนออฟแอมได้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะแต่ว่าบอร์ดฟ้าซิงค์ทองแล้วก็ตัว GPS นะครับเขาจะสามารถถอดเปลี่ยนได้แค่4ตัวครับส่วนตัว APTX 2เขาสามารถถอดเปลี่ยนได้ตั้ง5ตัวเลยนะในส่วนของตัวตำแหน่งการเปลี่ยนต่างๆนะครับ2ตัวซ้ายสุดนะครับผมของแอมจิ๋วแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นของลำโพงซับวูฟเฟอร์นะ2ตัวซ้ายสุดนะครับส่วน2ตัวถัดมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นของลำโพง IL Channel ครับส่วนตัวขวาสุดของไอตัว APTX 2นะครับมันจะเป็นตัวเสียงรวมนะครับเสียงรวมก็คือว่าสัญญาณที่ออกมาจากตัวชิปบลูทูธนะครับผมมันจะมาผ่านออฟแอมตัวนี้ก่อนแล้วก็สัญญาณที่ออกจากออฟแอมตัวนี้นะครับผมมันจะแบ่งไปเข้าในส่วนตัว IL แล้วก็ตัวซับนะครับประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องออฟแอมก็ถือว่าถอดเปลี่ยนได้เหมือนกันครับแต่ว่าตัว APTX 2เขาจะให้มาเยอะกว่าเพื่อนนะครับผมก็ถือว่าสูสีก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าราคา2ตัวนี้มันจะต่ำกว่าตัวนี้นะครับผมแล้วก็เวลาคุณเอาไปถอดเปลี่ยนจริงๆนะครับมันก็จะมีผลต่างอยู่นิดนึงนะครับผมที่เพิ่มมาตรงนี้ซึ่งการเพิ่มตรงนี้มานะครับมันก็จะทำให้ตัวสัญญาณที่ออกมาจากตัวชิปบลูทูธมันแรงมากขึ้นนะครับผมก็คือว่ารอบต่ำมันจะจัดมากกว่าเพื่อนนะครับประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องการถอดเปลี่ยนออฟแอมโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องลูกเล่นพิเศษที่เขาให้มานะครับผมก็มองว่ามันก็ตามราคานะครับผมไอตัว APTX 2มันราคาสูงกว่าเพื่อนมันก็เลยมีลูกเล่นพิเศษที่มากกว่าเพื่อนนะครับแต่ว่าลูกเล่นพิเศษที่เป็นไฮไลท์หลักๆอย่างการถอดเปลี่ยนออฟแอมเขาก็สามารถถอดเปลี่ยนออฟแอมได้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับผมก็ถือว่าเลือกตามงบประมาณเลือกตามการใช้งานก็แล้วกันนะครับในส่วนของตัวลูกเล่นพิเศษนะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาไปต่อตัวชุดลำโพงแล้วก็จะไปเทสเสียงให้ดูนะครับว่าแอมจิ๋วทั้ง3ตัวเนี่ยให้เสียงที่แตกต่างกันอย่างไรโดยรอบแรกผมก็จะเทสแบบว่าเดิมๆนะครับโดยผมจะใช้ออฟแอมที่มาจากโรงงานนะครับผมที่เป็นของทางเท็กซัสครับในรหัส
ตัว NE 532P นะครับผมอันนี้คือการเทสเดิมๆนะแต่ว่าผมจะมีเทสรอบ2ให้ดูนะครับผมซึ่งการเทสรอบ2ของผมเนี่ยผมจะเปลี่ยนออฟแอมครับโดยออฟแอมที่ผมจะใช้นะครับผมในส่วนของตัว aptX 2ครับช่องเสียงรวมนะผมก็จะใช้เป็นตัวเบอร์ Muset 01นะครับแต่ว่า2ตัวเนี้ยเขาจะไม่มีตัวเสียงรวมมาให้นะแต่ว่าในส่วนของตัว RL นะครับ RL ครับผมก็จะใช้เป็นเบอร์เดียวกันทั้งหมดเลยนะผมก็จะใช้เป็นตัวเบอร์ Muset 03นะครับส่วนตัวช่องลำโพงซับนะครับผมก็จะใช้เป็นเบอร์เดียวกันเหมือนกันครับผมก็จะใช้เป็นตัวเบอร์ Muset 02นะประมาณนี้ครับผมก็จะเทสทั้งแบบเดิมๆแล้วก็แบบเปลี่ยนออฟแอมให้ได้ดูนะครับผมว่าประสิทธิภาพเดิมๆมันจะแตกต่างกันขนาดไหนแล้วก็หลังจากเปลี่ยนออฟแอมเขาจะรีดตัวคาแรคเตอร์ของตัวออฟแอมได้มากขนาดไหนนะครับผมแล้วก็มันจะต่างจากเดิมมากขนาดไหนด้วยโอเคเดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับโอเคครับผมก็ได้ทำการเซตอัพเรียบร้อยมาดูในส่วนของตัวเซตลำโพงที่ผมใช้งานกันเลยนะครับผมก็จะใช้กับตัวชุดลำโพงระบบ 2.1 Channel นะในส่วนของตัวตู้ลำโพงซ้ายขวาก็จะเป็นตู้2ทางทรงสูงนะครับโดยจะมีตัวดอกด้านบนเป็นดอกวูฟเฟอร์ย่านกลางต่ำขนาด 6.5 นิ้วของทางแบรนด์กิฟครับมีค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่8 โอห์มนะส่วนดอกด้านล่างก็จะเป็นดอกทวิตเตอร์แบบริบบอนจากทางแบรนด์แพดออดิโอนะครับมีค่าอิมพีแดนซ์อยู่ที่8 โอห์มเช่นกันโดย2ดอกผมจะมาขนานกันนะครับแต่ว่าดอกล่างผมจะต่อผ่านคาปากกองเสียงแหลมไว้ครับเราก็เลยนับค่าความต้านทานแค่ดอกบนนะครับก็คือว่าตู้ลำโพงซ้ายขวาตกตู้ละ8 โอห์มนะส่วนตู้ตรงกลางนะครับจะเป็นตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์สูตรหน้าเปิดนะครับเป็นตัวสูตร L-Pod นะจะได้ความถี่ลึกที่ค่อนข้างลึกมากนะครับโดยตัวดอกที่ติดตั้งอยู่ก็จะเป็นดอกซับขนาด10 นิ้วของทางแบรนด์ Platinum X ครับตัวโดนัตโตนะแล้วก็เป็นตัวโครงหล่อสีทองนะครับสเปคก็จะเป็นแม่เหล็ก2ชั้น180มิลครับหนาชั้นละ20มิลนะแล้วก็ในส่วนของตัวไว้นะครับจะเป็นไว้คู่ข้างละ4 โอห์มครับผมก็เอามาขนานลงไว้อยู่ที่2 โอห์มนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแหล่งจ่ายไฟผมจะใช้ผ่านแหล่งจ่ายไฟที่เป็นสวิตชิ่ง12 โวลต์จ่ายไฟสูงสุด100 แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์นะของทางยี่ห้อ HP นะครับแล้วก็จะมาผ่านตัวสเต็ปอัพ40 แอมป์ 1,800 วัตต์ครับเพื่อเพิ่มแรงดันไฟนะในส่วนของตัวแรงดันไฟทุกตัวนะครับผมจะใช้อยู่ที่40 โวลต์เท่ากันทั้งหมดนะแล้วก็ในส่วนของตัว preset ผมจะปรับแบบนี้นะครับเริ่มต้นที่ตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองกันเลยนะตัว frequency EQ ของ subwoofer นะครับบอร์ดฟ้าซิงค์ทองผมก็จะปรับประมาณสักบ่ายโมงครับแล้วก็ volume ของ subwoofer ผมก็จะปรับประมาณสักบ่าย3แล้วก็ในส่วนตัวเสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสของ RL ผมจะปรับประมาณเที่ยงนะครับในส่วนตัว main volume ผมจะปรับประมาณบ่าย3นะแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นตัว JPS นะ JPS ผมก็จะปรับ frequency EQ ไว้สักประมาณ 11 โมงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว volume ของ subwoofer ผมจะปรับประมาณบ่าย1ส่วนเสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสของตัวเสียงกลางปรับเที่ยงนะครับแล้วก็ในส่วนตัว main volume ผมก็จะปรับประมาณสักบ่ายโมงส่วนตัว aptX 2นะครับตัว frequency EQ แล้วก็ตัว subwoofer เนี่ยผมจะปรับที่ประมาณบ่าย2นะแล้วก็ในส่วนตัวเสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสของ RL ปรับประมาณเที่ยงนะครับสุดท้ายก็จะเป็น main volume ครับปรับประมาณสัก11 โมงนะซึ่งทุกตัวนะครับผมจะเซตติ้งให้มันมีความดังที่ใกล้เคียงมากที่สุดนะครับซึ่งไอตัวที่เหมือนกันก็จะเป็นตัวเสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสของ RL ไอตัว frequency แล้วก็ตัว volume ของตัวซับเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับเนื่องจากว่าไอทั้ง3ตัวเนี่ยเซตมาไม่เหมือนกันนะครับผมความถี่มันจะได้แบบไม่เหมือนกันแต่ว่าผมจะเซตให้มันใกล้เคียงมากที่สุดนะครับส่วนตัวความดังโดยรวมอย่างที่บอกไปนะครับผมก็จะเซตให้มันดังเท่ากันมากที่สุดนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของตัวสัญญาณ Input นะครับทุกตัวผมก็จะ Input ผ่านตัว Bluetooth QCC 3034แล้วก็จะใช้ในตัวโคเด็กที่เป็น aptX นะครับประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครฟังเสียงตัวเสียงซับเสียงเบสไม่ออกนะครับเนื่องจากว่าตู้หน้าเปิดตัวเนี้ย
เสียงมันค่อนข้างที่จะลึกมากนะครับถ้าคุณไปฟังในมือถือหรือว่าฟังในดอกที่มันมีขนาดเล็กหรือว่าในตู้บางสูตรมันจะฟังตัวเสียงเบสความถี่ลึกไม่ได้นะครับผมก็จะมีตัวกราฟตัวนี้ให้ดูนะคุณก็ดูเอานะครับว่าความถี่ลึกอย่างเช่นพวกย่าน43 เฮิรตซ์มันดังกี่เดซิเบลนะครับคุณก็สามารถดูได้กับหน้าจอตรงนี้เลยนะซึ่งหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นแอปที่ชื่อว่า Audio Spectrum Analyzer Pro นะครับมีให้ดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานฟรีบน iOS แล้วก็ iPadOS นะโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของการทดสอบเสียงเพลงกันได้ครับว่าเสียงเพลงที่ได้จากแอมป์จิ๋ว3ตัวนี้ทั้งการใช้งานเดิมๆแล้วก็การเปลี่ยนออฟแอมป์นะครับว่ามันจะได้เสียงดีขนาดไหนนะ We are not responsible for causing any ear damage. Yayanigin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Hinayaw, balian pa be, balian. DJ Christian Naive. Battle mode activated. We are not responsible for causing any ear damage. Hinayaw, balian pa be, balian. DJ Christian Naive. Battle mode activated. We are not responsible for causing any ear damage. Hinayaw, balian pa be, balian. We are not responsible for causing any ear damage. Yayanigin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Hinayaw, balian pa be, balian. DJ Christian Naive.
Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, balian pape, balian. DJ Christian Naive. Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, balian pape, balian. We are not responsible for causing any hair damage. Yayalagin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Hinayang, balian pape, balian. DJ Christian Naive. Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, balian pape, balian. DJ Christian Naive.
Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, berlian pape berlian.คุยกันผ่านไหมก็ไม่สนใจเท่า
เธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจโทษที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยแต่มีฝนพรำไปกอดเธออยากใจคนไกลก็มีแต่เธอนะคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มีในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นควรมีความสุขอยากหยุดเวลา
for causing any hair damage. Yayagin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Pinayaw, balian pa be, balian. DJ Christian Naive. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Pinayaw, balian pa be, balian. DJ Christian Naive. The best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Pinayaw, balian pa be, balian. We are not responsible for causing any hair damage. Yayagin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Pinayaw, balian pa be, balian. DJ Christian Naive.
Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, balian papi, balian. DJ Christian Naive. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, balian papi, balian. We are not responsible for causing any hair damage. Damage. Yayanagin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Hinayang, balian papi, balian. DJ Christian Naive. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, balian papi, balian. DJ Christian Naive.
Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, balian pape, balian. ทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้
ฉันคิดถึงเธอเวลามันช้าจังในตอนที่ไม่ได้เจอมีคนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ยังไม่เทียบเท่าเธอก็เธอคือหวานใจตลอดอย่างนี้ฝนพรำไปกอดใครนะเธออย่างนี้ฝนพรำไปกอดใครในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรวันไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหนก็ไม่สุขใจเธอที่ได้กอดเธออย่าเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอย่างนี้ฝนพรำไปกอดในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรวันไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออย่าเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีฝนพรำไปกอดเธอโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ฟังกันไปก็พอที่จะเห็นภาพโดยรวมเนาะเดี๋ยวผมจะมาสรุปเรื่องเสียงให้ได้ฟังกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นผมต้องสรุปในส่วนของการใช้งานออฟแอมเดิมๆกันก่อนนะโดยเรื่องแรกก็จะเป็นความกว้างของมิติเวทีเสียงนะครับโดยตัวที่กว้างที่สุดนะครับจะเป็นตัว aptX 2 ครับรองลงมาก็จะเป็นตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองส่วนน้อยที่สุดก็จะเป็นตัว JPS J801 ตัวนี้นะแต่ที่บอกว่ามันกว้างน้อยที่สุดนะครับไม่ใช่ว่ามันจะแคบเลยนะความกว้างมันก็อยู่ในระดับกลางๆครับแต่ว่ามันจะสู้2ตัวนี้ไม่ได้ก็เท่านั้นเองนะครับผมถัดมาก็จะเป็นการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีครับแล้วที่ผมได้ฟังมานะผมรู้สึกได้เลยครับว่าทั้ง3ตัวก็แยกดีเหมือนกันเลยนะครับผมแยกเครื่องดนตรีเป็นชิ้นเป็นอันเครื่องดนตรีไม่ได้ตีกับพวกเสียงคนร้องหรือว่าจังหวะที่มาชุลมุนก็ไม่ได้ตีกันเละนะครับผมทำได้ดีเหมือนกันทั้งหมดเลยอันนี้ผมให้เสมอกันเลยนะถัดมาก็จะเป็นการขุดรายละเอียดของเครื่องดนตรีที่อยู่หลังเวทีที่หลังแบ็กกราวด์นะครับเท่าที่ผมได้ฟังมาก็จะเป็นตัว aptX 2 ครับที่ทำได้ดีที่สุดรองลงมาก็จะเป็นตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองแล้วก็ตัว JPS ครับซึ่งมันก็เป็นรองอยู่แค่นิดหน่อยนะครับผมโดยตัว aptX 2 เขาจะให้รายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นมากว่านิดนึงครับอันนี้ก็ยกให้ตัว aptX 2 ชนะไปครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องนะครับอันเนี้ยมันจะมีความแตกต่างกันนะครับผมโดยทั้ง3ตัวก็จะให้คาแรคเตอร์ที่ไม่ค่อยจะเหมือนกันเลยนะโดยเริ่มต้นจากตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองนะครับบอร์ดฟ้าซิงค์ทองก็จะให้เสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องที่ออกทางโทนไม่อุ่นมากเกินไปไม่ใสมากเกินไปนะครับผมเสียงคนร้องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะละมุนดีมากแล้วที่สำคัญเลยคือว่ามันจะมีหางเสียงของตัวเสียงคนร้องด้วยนะครับถัดมาเลยก็จะเป็นตัว JPS J801 ตัวนี้นะครับผมตัวเสียงคนร้องของเขาก็จะออกโทนแบบว่าใสเคลียร์แสบหูไปเลยนะครับยิ่งถ้าคุณปรับไอตัววอลลุ่มปรับเสียงแหลมของตัว IL ขึ้นเนี่ยมันจะลากตัวเสียงกลางให้ดังมากขึ้นนะครับผมยิ่งถ้าคุณปรับประมาณสักบ่าย1บ่าย2เนี่ยเสียงกลางแบบว่าดังสูงแสบหูมากนะครับผมมันจะคล้ายๆตัว aptX 1 ครับส่วนตัวaptX 2 นะครับผมเสียงกลางของเขาเนี่ยก็จะมีความใสเคลียร์ครับแต่ว่าความใสเคลียร์ของเขามันไม่ได้ใสแสบหูเหมือนตัว JPS นะครับผมแล้วก็มันไม่ได้ใสมากเหมือนในตัว aptX 1 มันจะใสกำลังดีเลยครับแล้วก็คุณเพิ่มอีกตัววอลลุ่มตัวเสียงแหลมของ RL ขึ้นนะครับตัวเสียงคนร้องเนี่ยมันก็ไม่ได้ดังแสบหูเหมือนตัว JPS นะครับผมมองว่าตัวเสียงกลางของตัว aptX 2 เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเสียงกลางที่ใสเคลียร์แล้วก็ฟังค่อนข้างที่จะสบายดีนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับว่าคุณชอบแนวไหนครับผมมองว่ามันดีทั้ง3ตัวอันนี้ผมก็ให้เสมอกันเหมือนกันครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมนะครับเท่าที่ผมได้ไปฟังมานะโดยทั้ง3ตัวก็จะมีความแตกต่างกันนะครับโดยบอร์ดฟ้าซิงค์ทองก็จะให้เสียงสูงเสียงแหลมที่ค่อนข้างพอดีนะครับผมยิ่งถ้าคุณเร่งในตัววอลลุ่มเสียงแหลมขึ้นเยอะๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณนึงนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้ถึงขั้นแสบหูนะส่วนตัว JPS J801 ตัวนี้นะครับเวลาคุณเร่งในตัววอลลุ่มเสียงแหลมมากขึ้นเนี่ยเสียงแหลมมันก็จะค่อนข้างที่จะดังมากนะครับผมบ่าย1บ่าย2เนี่ยดังค่อนข้าง
ที่จะแสบหูเลยส่วนตัว aptX 2 นะครับเสียงสูงเสียงแหลมของเขาก็อยู่ในเกณฑ์กำลังดีนะครับผมไม่ได้แสบหูมากมันก็จะใสกว่าตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองอยู่ระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นใสแสบหูอะไรมากมายนะครับผมมันเป็นใสที่ค่อนข้างมีคุณภาพเลยนะประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมถัดมาก็จะเป็นเสียงย่านต่ำหรือว่าตัวเสียงเบสนะครับผมก็จะแยกเป็นตัวลำโพง RL แล้วก็ตัวเสียงเบสของตัวลำโพงซับนะครับเริ่มต้นที่ตัวเสียงเบสของลำโพง RL กันก่อนนะครับโดยเสียงเบสของลำโพง RL ทั้ง3ตัวผมมองว่าเท่ากันเลยนะครับผมก็คือว่ามีเบสแค่พอให้ลำโพง RL มันมีมิตินะครับเบสมันจะไม่ได้หนักเหมือนพวกแอมป์จิ๋ว 2.0 นะครับผมมันจะมีแค่ให้พอฟังให้พอมีมิติเท่านั้นนะครับทั้ง3ตัวก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยนะครับโอเคครับมาสรุปเรื่องเสียงเบสของลำโพงซับวูฟเฟอร์กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปแยกเป็นเรื่องๆไปให้ฟังเลยก็แล้วกันครับเราจะได้เข้าใจกันง่ายเนาะเรื่องแรกก็จะเป็นขนาดของตัวลูกเบสหรือว่าขนาดของตัวเนื้อเบสที่ออกมานะครับผมตัวที่โตมากที่สุดนะครับจะเป็นตัว JPS J801 ครับส่วนรองลงมาก็จะเป็นตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองแล้วก็ตัว aptX 2 นะครับในส่วนนี้ผมก็ยกให้ตัว JPS J801 ชนะไปนะถัดมาก็จะเป็นลักษณะของตัวลูกเบสหรือว่าลักษณะของตัวเนื้อเบสนะครับแอมป์จิ๋วทั้ง3ตัวก็จะให้ลักษณะที่แตกต่างกันนะโดยตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองนะครับเขาจะให้ลักษณะของตัวเนื้อเบสที่ออกทางโทนนุ่มๆนะครับผมแล้วก็จะมีความลึกค่อนข้างที่จะมากส่วนตัว JPS J801 นะครับลูกเบสของเขาจะมีลักษณะที่ค่อนข้างนุ่มแล้วก็จะได้ลูกโตอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีความเบอร์นิดๆครับถ้าหากว่าคุณปรับ Frequency EQ เยอะเกินนะครับผมยิ่งถ้าเยอะเกินไปมันจะเจออาการกระพือค่อนข้างที่จะง่ายมากครับส่วนตัว aptX 2 นะครับตัวลักษณะของเขานะครับมันจะมีความนุ่มความแน่นแล้วก็ความแข็งนิดๆครับซึ่งมันจะเป็นลักษณะสไตล์เฉพาะของทางวูชินะครับผมมันจะเป็นเบสที่ค่อนข้างฟังสนุกเลยนะอันนี้ก็แล้วแต่คุณจะชอบนะครับผมตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองก็จะได้เบสที่ค่อนข้างมีอรรถรสนะครับผมตัว JPS J801 ก็ค่อนข้างที่จะมีความลูกโตดุดันนะครับส่วนตัว aptX 2 ก็จะมีความสนุกในตัวนะครับผมอันนี้คุณก็ลองตัดสินใจจากลักษณะของตัวเนื้อเบสเลยก็แล้วกันครับเพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันอันนี้ผมให้ดีเหมือนกันทั้งหมดเลยนะถัดมาก็จะเป็นความถี่ย่านต่ำๆหรือว่าเบสย่านลึกๆนะครับตัวที่ทำได้ดีที่สุดนะครับจะเป็นตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองนะรองลงมาก็เป็นรุ่น aptX 2 นะครับส่วนที่น้อยที่สุดก็จะเป็น JPS J801 ครับอันนี้คุณก็ลองตัดสินใจเลยก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าบางคนก็ชอบเบสลึกบางคนก็ไม่ได้ชอบเบสลึกนะแต่ว่าถ้าคุณชอบเบสลึกเนี่ยตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองจะชนะขาดนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องจุดตัดความถี่นะครับโดยตัวที่ตัดความถี่ตัวเสียงกลางหรือว่าเสียงย่านสูงๆออกเยอะที่สุดก็จะเป็นตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองนะครับผมเสียงกลางจะไม่ค่อยเข้าลำโพงซับนะส่วน2ตัวนี้นะครับผมตัว JPS แล้วก็ aptX 2 เขาก็จะมีเสียงกลางแทรกเข้ามานิดนึงนะมันก็เลยทำให้การฟังเพลงค่อนข้างที่จะสนุกนะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่ชอบเสียงกลางเข้าลำโพงซับเลยเนี่ยคุณก็ลองมองตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองดูก็ได้นะครับผมในส่วนนี้ผมก็มองว่ามันก็สนุกคนละแบบนะครับผมอันเนี้ยแล้วแต่คนชอบเลยครับเพราะว่าบางคนเขาก็อยากให้เสียงกลางเข้านิดๆนะครับผมเพราะว่าเบสมันจะมาบ่อยถ้าใครไม่ชอบแบบว่าเสียงกลางเข้าเลยนะครับผมเอาเฉพาะแบบว่าเบสย่านซับจริงๆนะครับผมตัวบอร์ดฟ้าเนี่ยจะให้อรรถรสแก่การฟังเพลงกับคุณมากกว่านะครับอันนี้ก็ลองตัดสินใจเลยก็แล้วกันครับโอเคครับเมื่อกี้ผมก็ได้สรุปเรื่องเสียงไปเรียบร้อยนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความดังโดยรวมครับซึ่งความดังโดยรวมของแอมป์จิ๋ว3 ตัวเนี่ยจริงๆมันก็มีเพดานเท่ากันนะครับแต่ว่าถ้าหากถามว่าเมื่อเราปรับเท่ากันแล้วตัวไหนมันจะดังมากกว่าเพื่อนนะครับตัวที่ดังมากที่สุดก็จะเป็นตัว aptX 2 นะครับรองลงมาก็จะเป็นตัว JPS J801 ครับส่วนน้อยที่สุดก็จะเป็นตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองนะครับผมถ้าคุณชอบแบบว่าปรับนิดเดียวแล้วดังเลยเนี่ยก็ตัวนี้นะครับผมน่าจะได้อานิสงส์เพราะว่าเขาปรับเกณฑ์มาค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ตัวแอมป์ที่เพิ่มเกณฑ์ขยายโดยรวมนะครับ
ส่วนตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองนะครับผมจะมีความดังที่แบบว่าน้อยกว่าเพื่อนนะครับผมถ้าคุณปรับเท่ากันนะคุณต้องเร่งเยอะๆหน่อยครับแต่ว่ามันก็มีข้อดีนะแบบนี้ก็คือว่าเมื่อคุณเอาไปใช้กับพวกลำโพงดอกเล็กๆนะครับผมคุณจะปรับจูนได้ง่ายครับมันจะไม่เหมือน2ตัวนี้นะ2ตัวนี้ถ้าคุณเอาไปใช้กับพวกลำโพงดอกเล็กๆนะครับผมมันจะปรับจูนยากนิดนึงครับเพราะว่ารอบมันค่อนข้างที่จะมาไวครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของคุณนะแต่ว่าเพดานมันก็เท่ากันนะครับผมเพราะว่ากำลังขับมันเท่ากันทั้ง3ตัวเลยโอเคครับถัดมาก็จะเป็นสรุปเรื่องการถอดเปลี่ยนออฟแอมนะครับผมก็จะสรุปแยกเรียงตัวไปให้ฟังเลยก็แล้วกันครับโดยตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองนะครับหลังจากเปลี่ยนออฟแอมเข้าไปแล้วนะครับผมตัวระยะความกว้างของเวทีมันก็จะกว้างมากขึ้นการแยกรายละเอียดของเครื่องดนตรีก็จะแยกได้ดีขึ้นนะครับส่วนเสียงกลางนะครับจากเดิมมันก็หวานแล้วนะครับมันก็จะมีความหวานมากขึ้นแล้วก็จะได้หางเสียงที่ทอดยาวมากกว่าเดิมนะครับส่วนเสียงสูงมันก็จะมีความเป็นประกายมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงตัวลำโพงซับนะครับเขาก็จะได้เบสที่ดังมากขึ้นลูกโตมากขึ้นแต่ว่าจะไม่ได้เบอร์นะครับผมอันนี้ถือว่ารีดประสิทธิภาพของตัวแอมได้ออกมาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับถัดมาก็จะเป็นตัว JPS J801 นะครับจากที่เปลี่ยนออฟแอมเข้าไปแล้วนะครับผมระยะความกว้างของตัวเวทีก็กว้างมากขึ้นการแยกรายละเอียดก็ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงกลางก็จากโทนใสๆก็จะมีความใสน้อยลงนะครับมีความหนาความอุ่นมากขึ้นนะครับผมมันจะน่าฟังมากกว่าเดิมแบบเดิมเนี่ยผมมองว่ามันใสไปนิดนึงนะครับส่วนเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมก็จากเดิมๆที่ใสค่อนข้างที่จะมากนะครับผมมันก็จะถอยลงกลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหางเสียงนะครับผมมันก็จะมีหางเสียงที่เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีหางเสียงเลยครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงเบสนะครับผมมันก็จะมีความแน่นมากขึ้นมีความคมมากขึ้นไม่เบอร์เหมือนเดิมแล้วครับแล้วก็ในส่วนของตัวย่านความลึกก็จะค่อนข้างลึกมากกว่าเดิมนะครับผมก็ถือว่าเพิ่มเติมประสิทธิภาพมาจากก่อนที่เปลี่ยนออฟแอมขึ้นมาแบบว่าอีกระดับหนึ่งเลยนะสุดท้ายก็จะเป็นตัว aptX2 นะครับตัว aptX2 หลังจากที่เปลี่ยนออฟแอมเข้าไปแล้วนะครับผมเขาก็จะได้ระยะของตัวเวทีที่กว้างมากขึ้นการแยกรายละเอียดเสียงก็ดีมากขึ้นนะครับผมในส่วนของตัวเสียงกลางก็จากเดิมๆที่มีความใสนะครับก็จะถอยลงมานิดนึงนะครับผมมันก็จะมีความอุ่นความหนามากขึ้นนะครับแต่ว่าจะไม่ได้ทึบนะมันจะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Off Amp Muset 03นะครับผมเพราะว่า Muset 03มันจะได้เสียงกลางที่แบบว่าไม่หนามากเกินไปไม่ใสมากเกินไปนะครับมันจะเป็นเสียงกลางที่ค่อนข้างละมุนดีเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวความดังของตัวเสียงกลางก็จะดังมากขึ้นนะครับจากเดิมๆไม่มีหางเสียงนะครับผมมันก็จะมีหางเสียงขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมก็ยังคงดีเหมือนเดิมนะครับผมเป็นเสียงสูงเสียงแหลมที่ไม่ได้แสบหูครับแล้วก็ในส่วนของตัวเสียงเบสนะครับก็จะได้เบสที่ลูกโตมากขึ้นมีความแน่นมากขึ้นมีความลึกมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าความดังเนี่ยก็จะดังพอๆกับของเดิมนะครับผมประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องการเปลี่ยนออฟแอมของแอมจิ๋วทั้ง3ตัวนี้สุดท้ายถ้าหากถามว่าแอมจิ๋วตัวไหนน่าเล่นส่วนตัวนะครับผมจะแนะนำอยู่แค่2ตัวนะครับณตอนนี้ก็คือตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองแล้วก็ตัว JPS ครับส่วนตัว aptX2 เนี่ยจริงๆเสียงมันดีมากนะบางอย่างมันดีกว่า2ตัวนี้เยอะนะครับแต่ว่าณตอนนี้มันยังเล่นไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันมีปัญหาการแอมตัดนะครับผมแอมตัดก็คือว่าบางทีคุณเปิดเครื่องมาลำโพง RL ไม่ติดหรือว่าตัวลำโพงซับไม่ติดนะครับผมมันจะสลับกันบางทีคุณฟังอยู่นะครับตัวเสียงลำโพงซับหรือว่าเสียงลำโพง RL หายเลยก็มีนะครับผมบางทีเร่งไปเร่งมาเนี่ยไอตัว RL ตัดไอตัวลำโพงซับตัดนะครับมันเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยซึ่งเท่าที่ผมได้ลองใช้งานมานะมันมีปัญหาแบบว่ารายวันเลยนะครับผมก็คือว่าบางวันเจอบ่อยบางวันเจอไม่ค่อยบ่อยนะครับเดาใจมันไม่ถูกเหมือนกันนะซึ่งผมก็แนะนำว่าให้รอรุ่นเป็นตัว aptX2 รุ่นแก้ไขมาจากโรงงานจะดีกว่านะครับผมมันจะน่าเล่นมากกว่านี้นะอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับผมเพราะว่าเดิมๆมันก็เสียงดีนะเปลี่ยนออฟแอมมามันก็เสียงดีเพิ่มมากขึ้นนะครับผมก็เลยแนะนำว่าให้เล่นตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองหรือว่าตัว JPS J801 ไปก่อนนะครับผมณตอนนี้นะ
แล้วก็อีกเรื่องนะครับถ้าหากว่าคุณถามผมว่าแอมจิ๋วตัวไหนที่มันเปลี่ยนออฟแอมแล้วคาแรคเตอร์มันตามออฟแอมนะครับผมมองว่าตัวบอร์ดฟ้าซิงค์ทองเนี่ยมันจะดึงคาแรคเตอร์ของตัวออฟแอมได้ออกมามากที่สุดนะครับลองลงมาก็จะเป็นตัว APTX 2นะครับตัว APTX 2เนี่ยตัว RL ค่อนข้างที่จะดึงคาแรคเตอร์ออกมาได้ดีระดับหนึ่งเลยนะแต่ว่าในส่วนของตัวซับเนี่ยยังไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับส่วนตัว JPS J801 นะครับทั้งตัว RL แล้วก็ตัวลำโพงซับนะครับอาจจะดึงตัวคาแรคเตอร์ของตัว Op Amp ได้ออกมาไม่ดีเท่า2ตัวนี้นะครับผมแต่อย่างน้อยมันจะดีกว่าตัว ZK APTX 1นะประมาณนี้ครับสำหรับการสรุปต่างๆเกี่ยวกับแอมจิ๋ว3ตัวนี้ครับคุณก็ลองตัดสินใจดูก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปเปรียบเทียบแอมจิ๋ว3ตัวนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ